เพลงเป็นยังไงบ้างแบบชอบประโยคไหนท่อนไหนเป็นพิเศษไหมท่อนที่ชอบมันคือwhere fish can find the birds from the sky พอแล้วเดี๋ยวติดเฮ้ยคุณคัดผมอะโอ้ แล้วพี่พื้นอ่ะช่วงนี้เอ็ดทำ YouTube ป่ะทำมานานละไม่ใช่แค่ช่วงนี้ทำมานานละ แต่ว่าหนูชอบดูคลิปพี่พื้นใน TikTok ที่ร้องเพลงอ่ะอุ้ยดีอะพี่พื้นใน TikTok หล่อมากเราคุยกันมาตั้งนานรายการไม่ได้เปิดเนาะขอ energy แบบยูทูบเบอร์ได้ไหมนะ3 2 1สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ในรายการ Talk of the Thai รายการที่จะพาเพื่อนๆชาวไทยแชทเนี่ยมาร่วมทอล์กกันนะคะตอนนี้เราอยู่กับพี่การแล้วก็พี่พูโตพื้นค่ะสวัสดีครับผมการเรียนชนุชครับผมก็เป็นศิลปินนักแสดงครับผมครับผมพลูโตพฤษนะครับก็เป็นทั้งนักแสดงและศิลปินครับก็คือพี่ๆทั้งสองเนี่ยเป็นทั้งศิลปินแล้วก็นักแสดงใช่ไหมคะก็นักแสดงและศิลปินก็เป็นนักแสดงและศิลปินเป็นศิลปินและนักแสดงก็เป็นศิลปินและนักแสดงอะไรโอเคเราก็เลยอยากจะเชิญพี่ๆทั้งคู่เนี่ยมาร่วมทอล์กกันในท็อปิกนี้แหละอยากรู้ว่าการเป็นศิลปินกับนักแสดงเนี่ยมันแบบเหมือนจะแตกต่างกันยังไงแต่ว่าก่อนจะไปถึงตอนนั้นเรามาอัปเดตชีวิตกันก่อนว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคือพี่กันอ่ะเราเจอกันบ่อยพี่กันก็พอรู้อยู่ว่าก็ดีมั่งไม่ดีมั่งอยู่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่สบายใช่ติดหวัดมาแต่พี่พืชอ่ะเป็นไงบ้างไม่ค่อยเจอได้หายไปไหนบ้างมันเป็นยังไงบ้างผมก็ตอนนี้ก็ productive ดีนะครับช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะใช่เฮ้ยแต่เพื่อปิดบังกลัวมันกล้ามมันกระแทกกล้องนอกจากออกกำลังกายนอกจากออกกำลังกายแล้วก็ทำงานก็มีงานแสดงงานดนตรีอะไรก็ปะปนกันไปรู้สึกว่าแอคทีฟดีสนุกดีครับช่วงนี้เห็นไปถ่ายรายการออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นด้วยอ๋อใช่รายการฝากและมีฝากติดตามรายการออกเดินเที่ยวด้วยนะครับผมเห็นคุณชอบหลอกนักร้องไปร้องฟรีที่ร้านเนี่ยนะ เขาเรียกว่าชวนเพื่อนๆมาสนุกด้วยการแจมไปใช่อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าทำงานในวงการมากี่ปีแล้วอ่ะถ้าเอาออฟฟิเชียลนะออฟฟิเชียลที่ทำแบบได้เข้าแกรมมี่ได้อะไรเงี้ยประมาณ12 ปีแต่ว่าถ้าย้อนไปอีกอ่ะจริงๆเล่นละครทีวีครั้งแรกอ่ะอายุ14 เล่นแล้วเรื่องอะไรเล่นฟาบิตาจริงปะเนี่ยจริงไม่รู้ดิเรื่องราวดักของสังคมไทยนะครับผมไปติดตามดูได้งั้นเรื่องฟ้ามีตาแปลว่าเราพี่ผืดล่ะทำงานในวงการมากี่ปีแล้วก็น่าจะราวๆเกิน 5-6 ปีได้งานแรกรู้สึกว่าจะเป็นเล่นดนตรีใช่เป็นเล่นดนตรีแบบว่าอันนั้นไปประกวดดนตรีกับเพื่อนๆแล้วก็มีคนเขามาดูเขาบอกว่าเอ้ยน้องอยากไปเล่นดนตรีที่ร้านพี่ไหมเดี๋ยวพี่จ้างวงนี้แหละไปเล่นแค่แบบโชว์นึงให้เราทำโชว์แต่เด็กอะไรประมาณเนี้ยเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ได้เข้าวงการเลยปะก็ไม่นะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่แบบจุดประกายให้เราอยากเข้าวงการมากกว่าการเล่นในวงการน่าจะเป็นงานแสดงมาก่อนใช่ก็ไปแสดงกับปี4ให้เพื่อนๆที่เขาเรียนทำหนังอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่นแล้วพอเพื่อนจบไปเขาก็ชวนมาแบบถ่ายโฆษณาไหมอะไรอย่างนี้เอาว่างานแรกที่ทำได้รู้สึกว่าน่าจะเป็นโฆษณาแหละแต่ก็รู้สึกดีเพราะว่าเราไม่เคยถ่ายงานที่มันแบบเป็นงานจริงจังมาก่อนมีคนจ้างนึกออกป่ะแบบแบบเราก็ไม่ใช่นักแสดงแบบกูลองไปดูก็ได้เสี่ยงไปอยากได้ตันตอนวัยรุ่นแต่ของพี่พืดหนูเข้าใจว่างานแรกพี่พืดจะเป็นศิลปินแต่แบบเซอร์ไพรส์ที่มันเป็นนักแสดงเหมือนกันแล้วอย่างนี้มาเป็นศิลปินได้ยังไงศิลปินนี่มาช่วงหลังโฆษณาสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นแบบว่ารุ่นพี่ที่รู้จักเขาชวนแบบว่าอยากลองมาเป็นศิลปินดูไหมคือจริงๆใครๆก็เป็นศิลปินได้นึกออกปะแต่เรายังมีภาพจำว่าศิลปินมันต้องเซ็นสัญญาถึงค่ายสักอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองดูเผื่อเท่นึกว่าแบบยังดีกว่าไม่อยากเซ็นไม่ลองดูเผื่อเท่อยากเป็นมีสังกัดอยากมีสังกัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่ายนี้เลยปะใช่ค่ายใช่ก็อยู่กับค่ายมานานเมื่อไหร่แล้วมา3 ปีนะอยู่กับค่ายมาเนี่ยมา3 ปีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักที่มหาลัยเขาทำค่ายกันแล้วก็เลยแบบลองดูว่าศิลปินมันเป็นยังไงซิก็รู้สึกว่าได้ลองใหม่ๆดีแบบเราไม่เคยแบบรับรู้เลยว่าเขาทำงานกันยังไงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยมันจริงจังแล้วพี่การเริ่มต้นจากอะไรคะก็อย่างที่บอกถ้า official เราเริ่มจากประกวดร้องเพลงเลยได้เข้าแกรมมี่รายการเดี๋ยวท่านถ้าใช่ได้เกิดในช่อง9 สปทครับโอ้โหน่าจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นึงจำได้แล้ว10:30 10:40อะไรอย่างเงี้ยเช้าก็จะเป็นรายการที่เฟ้นหาแบบแต่ก่อนก็จะไม่ใช่แค่ร้องเพลงจะ
หานักแสดงไอดอลผู้มีความสามารถเต้นนู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่ยุคที่เรามาประกวดเป็นร้องเพลงเดียวแหละคือมันไม่ได้แข่งยาวมันเป็นแข่งอาทิตย์ประจำอาทิตย์คือแชมป์ชนแชมป์สมมุติว่าอันเนี้ยเขาได้แชมป์ครั้งที่แล้วเหมือนราย ค การ นแชมป์คนเก่าก็จะออกไปเราเป็นผู้ท้าชิงเข้ามาแต่ถ้าเราชนะเขาได้กรรมการเลือกเราจะอยู่ต่อหลังจากนั้นเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมประกวดเนี่ยแข่งขันกันก็จะได้รับเซ็นสัญญา กันก็ได้เซ็นสัญญาครับผมแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอีกอย่างที่เราแตะไว้เมื่อกี้ก็คือตอนม.3 เนี่ยได้เล่นละครทีวีครั้งแรกเรื่องฟ้ามีตาถ้า official อ่ะเป็นนักร้องก่อนแต่ว่าได้ลองชิมงานอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงคือตอนที่ได้ปล่อยซิงเกิลแรกของตัวเองเนี่ยก็คือเป็นดูโอครับผมชอบเลยนอกเป็นนี้คือเพลงว่าช่วยตัวเองแฟนคลับจริงอันนี้คือเพลงแรกเลยเหรอใช่นี่คือเพลงแรกเลยที่ปล่อยมาในซิงเกิลใช่ก็คือเป็นการดูโอคู่หูแล้วก็ปล่อยเพลงช่วยตัวเองซึ่งก็แต่งกันเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราชอบดูแลตัวเองเพราะว่าเราไม่อยากแบบมีแฟนกลัวจะทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือคำว่าช่วยตัวเองมันไม่ใช่คำทะลึ่งอย่างนั้นแบบในท่อนแรกมันไม่ได้พูดเลยไม่ทุกคนชอบทุกคนชอบปรหาไงทุกคนชอบแบบอุ้ยไอ้พวกไอ้ทะลึ่งอะไรเงี้ยคือเราก็บอกว่าจริงๆความหมายเราคือแบบฉันอยู่คนเดียวได้แต่ถ้าอยากจะรักกันกับฉันเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคือฉันไม่ได้คนใจง่ายอะไรอย่างงี้ทำไมตอนแรกหนูก็ยังไม่ได้คิดในแง่นั้นคือตอนนี้คิดไม่หยุดเลยตอนนี้ก็วนไปเลยถ้าเกิดว่าให้พี่ๆกลับไปดูผลงานชิ้นแรกของตัวเองอ่ะจะรู้สึกยังไงบ้างก็จะรู้สึกว่าไอ้หนูไม่รู้อะไรเลยมันแบบมันจริงๆระยะเวลาประสบการณ์มีผลเยอะเนาะการทำงานกับคนมีผลเยอะอะไรเงี้ยบางทีตอนเด็กเราก็คิดอีกอย่างแล้วเราก็ไม่เข้าใจคนอะไรเงี้ยมันก็ผลก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งความเก่งแล้วสำหรับเราความเก่งมันไม่ใช่ว่าโหคุณอิโมชันอลหรือเกินอะไรเงี้ยความเก่งคือความที่คุณมีประสบการณ์แล้วคุณสามารถทำงานกับหลายๆรูปแบบแต่สามารถทำออกมาได้ดีอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าสู้ๆไอ้หนูสู้ๆคิดว่าคงรู้สึกดีผลงานชิ้นแรกที่นึกออกตอนนี้นะคือการได้ไปเล่นหนังสั้นนักศึกษาเวทีสี่จบของรุ่นพี่ที่มหาลัยอะไรเงี้ยที่วารสารธรรมศาสตร์ก็รู้สึกว่าเป็นงานแสดงชิ้นแรกเลยที่แบบตกลงรับปากการไปเล่นเพราะว่าคนที่มาชวนกินเหล้าด้วยกันบ่อยก็เลยแบบไปดิมันดูน่าสนุกดีอะไรอย่างงี้นึกถึงแล้วมันก็ทำให้รู้สึกดีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเชื่อตอนนั้นมันก็สนุกดีนะแบบการทำงานไม่ได้คิดว่ากูเป็นนักแสดงคิดว่ามาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนี่หว่าการแสดงมันเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นหนังที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปแสดงแล้วกดดันขนาดนั้นน่ะรู้สึกว่าอยากไปแสดงแล้วมันสนุกกันนะผมอาจจะไม่ได้หรอกว่าไปเจอยุคแบบยุคโซตัสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีว่างแวบๆที่เจอพี่ๆที่เขาอายุมากแล้วแต่รู้สึกว่าการทำงานปัจจุบันความเท่าเทียมในกองพัฒนาขึ้นมากทุกคนแบบรู้สึกว่าเราแบบว่าเรามาทำงานนะเราไม่ได้มาแบบข่มเหงใครอะไรอย่างเงี้ยคนในกองมันคือเพื่อนกันอ่ะอาจจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องแต่แบบว่าก็กูมาช่วยงานมึงอ่ะก็ดูแลกูดีๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกความเท่าเทียมมันก็ทำให้การทำงานมันสนุกขึ้นเราเองก็แสดงได้แฮปปี้ขึ้นในกองแฮปปี้ย้ายกลับบ้านความท้าทายของการเป็นนักแสดงมาเป็นศิลปินเนี่ยคืออะไรจริงมันไม่ได้ต่างกันมากนะเพราะรู้สึกว่ามันก็คือเอนเตอร์เทนเนอร์แล้วก็เพอร์ฟอร์เมอร์สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยงานแสดงอาจจะแบบถ่ายแล้วมันคัดได้อะไรใช่ป่ะแต่เวลางานเล่นดนตรีบางทีมันแบบมันคัดไม่ได้อะเราก็อาจจะเหมือนเล่นละครเวทีมั้งเราก็ต้องแบบว่าในโชว์มัสโกออนเล่นต่อไปอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบร้องเพลงผิดเนื้อก็แต่งเลยก็แต่งมันใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เอาจากงานแสดงมาใช้ได้นะเวลาแบบเขาให้ผู้กำกับให้เราอิมพอไว้อะเราก็ไปเรื่อยอะเราเล่นดนตรีผิดแล้วก็พูดไปเรื่อยได้เหมือนกันสำหรับเรางานแสดงกับร้องเพลงเนี่ยมันต่างตรงที่ว่าพอเป็นศิลปินมันเหมือนว่าอันนี้คือฉันอันนี้คือสิ่งที่ฉันสร้างสรรค์อะไรเงี้ยมันมีความกดดันการแบ่งชื่อเสียงของเราอยู่อะไรเงี้ยนักแสดงมันเหมือนฉันแค่รับจ็อบนี้แสดงเป็นตรงนี้อะไรเงี้ยพอเป็นศิลปินมันรู้สึกถึงความเป็นตัวเองว่าฉันจะถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็เหมือนกันเนี่ยสุดท้ายมันก็แค่บทบาทเนี่ยเพราะว่าการเป็นศิลปินไม่ใช่แค่ตัวเองเนาะมันคือใช่มันคือผู้ฟังจริงแล้วถ้าเรายอมรับบารีทั้งหมดเนี่ยด้วยกันนะมันจะไม่ใช่ตัวเองนะหรือสำหรับหนูรู้สึกว่าการเป็นศิลปินน่ะยากเพราะว่าพอเป็นนักแสดงอ่ะมันคือเราสวมบทบาทเป็นคนอื่นที่แบบทุกคนดูเพราะว่าเราเป็นบทนั้นแต่การเป็นศิลปินน่ะคือแบบ
เราจะทำยังไงให้คนมาชอบในตัวตนของเรา ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวเองมากๆมันก็จะน่าจะมีความกังวลด้วยหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเป็นใครแล้วเรายอมรับได้ไหมว่าคนจะชอบเราเพราะแบบนี้หรือเขาจะไม่ชอบเราเพราะแบบนี้อะไรเงี้ย เห็นพี่พุทธก็เคยเป็นพิธีกรมาด้วยใช่ไหมมาเป็นพิธีกรแทนหนูเลย ใช่เคยเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยว ชื่อรายการว่าจังหวะจะเที่ยวนะครับ ก็น่าจะยังมีอยู่ไปหาดูได้ เอาไม่ได้กินตามน้ำเหรอ กินตามน้ำด้วยมี2รายการไง ว้าว เฮ้ย แล้วพิธี ทำรายการเยอะ สอนหนูหน่อยสิว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยมันแบบ how to ต้องทำอะไร ก่อนเวลาเราจะไปเป็นพิธีกรเราก็จะได้สคริปต์มาก่อนเนาะว่าเจ้าของงานเขาอยากให้เราพูดเรื่องอะไรบ้างแล้วก็คำถามคร่าวๆแต่เราเป็นคนที่จำบทไม่ค่อยเก่งเว้ยจำแบบคำถามไม่ค่อยเก่งแล้วก็แค่อาจจะแบบจำเป็นคีย์เวิร์ดมาแล้วก็ที่เหลือก็โซโล่ไหลหน้างานไปเลยสมมติแบบว่าเจออะไรก็แวะนิดนึงแต่ต้องตบกลับเข้ามาตรงนี้ให้ได้ รู้ไหมว่าผมเป็นพิธีกร จริงปะเนี่ย จริงพิธีกรเกี่ยวกับโรคเอดส์ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง คุณเป็นสายแพทย์เหรอ คือเป็นสายแพทย์งงมากได้งานจากเพื่อนมาแล้วต้องไปถามแบบไปคุยกับผู้เขาได้ไปคุยกับคุณหมอว่าเราจะดูแลกินยาเพชรยังไงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยยากมาก แล้วทำไมถึง ไป จับพัดจับผูกเลย ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาอาจจะแบบเห็นว่าเราน่าเชื่อถือหรือเปล่า อ๋อ บอกไม่น่าใช่ อันนี้นานยัง ก็ประมาณ3 ปีแล้ว3-4 ปีแล้ว เฮ้ยก็ไม่นานมาก ขอคำปรึกษาอย่างอันเนี้ยก็จะดำน้ อืม ำนิดจับบ้านนิดหน่อยแต่ดำน้ำพี่การนะเป็นยังไง เราสายทำกันบ้านน่ะสายท่องจำอ่ะเราท่องจำคุณทองอ่ะคือ แล้ เรา ว จะ แสดงว่าความจำดี ก็ไม่ค่อยหรอกก็เลยต้องท่องเยอะไงคือท่องไปเลยแบบมีอะไรก็ท่องแต่พอตอนจริงอ่ะเราทำเหมือนเล่นละครคือเราอยู่กับตรงนี้แล้วให้มันออกมาให้มันออกมาตามสัญชาตญาณตามสิ่งที่เขาพูดนี่ว่าเราฟังถามตอบตามจริงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าทางกันบ้านที่เยอะที่สุดเหมือน ก็มีชุดอยู่ในหัวเรียบร้อย ใช่ แล้ว มันซ้อมดนตรีอะซ้อมแต่วันตอนเล่นจริงให้ผิด อ๋อ เล่นผิดก็ช่างแม่ง ก็แถไปอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าเราต้องซ้อมเพื่อให้มันมี muscle memory บางอย่างช่วยเราอะไรเงี้ย แต่สถานการณ์จริงคือเราอยู่ปัจจุบัน เราฟังจริงถามตอบจริงคุยกับเขาจริงอยากถามเพิ่มก็ถามไป ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะการพิธีกรเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนคนดูแล้วก็เหมือนถามแทนคนดูสิ่งที่คนดูอยากจะรู้อะไรเงี้ยเราแค่เป็นสื่อกลางถามให้บวกกับรสชาติความเป็นจริตเรานิดหน่อย ก็คืออยากรู้อะไรก็ถามให้เธอแต่ก็ยังมีอยู่ในสคริปต์อยู่ ใช่วิงั้น2 คนนี้ก็เรียกว่าอะไรคนละสายกันแบบตะโกน เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นสายอินโฟไวแบบอินโฟไว สำหรับเรานะ เราเจอมาหลายรูปแบบเลยต้องทำให้ได้ทุกแบบมากกว่า อืม แต่ไม่ได้บอกว่าเราถนัดด้านนี้เนี่ยคือถ้าพุ่งกลับบอกอินโฟไวเลยกันโหแฮปปี้ยิ้มแล้วสบายไม่ต้องจำมากแล้ว แต่บางทีเราเจองานที่มันแบบไม่ทำแล้วโดนด่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาทำให้งานช้ามันก็ไม่ดีไงครับเลยซึ่งเชื่อว่าคือแต่ถ้ามันเจองานอย่างเงี้ยมันก็ทำ ใช่ใช่ มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้ฉันจะอินโฟไว้อย่างเดียวหรอกมันแค่แต่ละงานแหละ ไหนๆพี่ๆก็มีหลายสกิลแล้วใช่ไหมทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกรเราทั้งหมดเนี่ยไปปรับใช้ในแต่ละงานกันยังไง จริงๆมันปรับใช้กันได้หมดเลยมันลิงก์กันหมดเลยทั้ง3อาชีพนี้นักร้องกับพิธีกรอ่ะเรารู้สึกว่ามันก็รีเลทกันง่ายเลยสมมติเราขึ้นไปเล่นใช่ป่ะมันก็ต้องมีจังหวะพูดกับคนดูบางคนอาจจะไม่มีก็ได้แต่เราชอบการพูดกับคนดูด้วยมันได้แบบมันได้สื่อสารถึงกันแบบว่าไหนขอตังค์คนโสดหน่อยครับอะไรเงี้ย ขอตังค์ ต้องเลยครับขอเสียงคนโสดแล้วมันได้อะไรอ่ะไม่ได้เลยเราขอตังค์คนโสดดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยมันก็นี่ไงมันจะเป็นหนึ่งในมุกจากการเป็นพิธีกรของเราสมมติเราเป็นพิธีกรแล้วแบบเฮ้ยคนฟังไม่สนใจเลยอ่ะแบบขอสัก1มุกให้เขาหันมาสนใจเราหน่อยดีกว่าแล้วก็ใช้คำอันเนี้ยไปอยู่ในฝั่งนักร้องได้เรียกร้องความสนใจได้ดึง attention ได้อะไรอย่างเงี้ย กำลังคิดก็ว่าคำตอบจะทำยังไงให้ไม่เหมือนเพื่อน เพราะว่ามันเหมือน เพราะมันก็เหมือนกัน ก็เมื่อกี้นะครับพูดถึงเรื่องว่านักแสดงพิธีกรศิลปินนักแต่งเพลงหรือนักดนตรีเนี่ยมันช่วยกันอย่างไรในอาชีพใช่ไหมก็เลยพูดถึงยูปรินเนี่ยเป็นซีรีส์มาจากนิยายจำใสเนาะแล้วก็ผลิตโดย GMTV นะช่วงนั้นก็จะมี12 เรื่องเราเป็นเรื่องหนึ่งใน12เนี่ยชื่อ Crazy Artist หรือ Hippie ก็จะเป็นฮิปปี้ก็คือเป็นนักแต่งเพลงนักดนตรีอะไรเงี้ยชาวร็อกซึ่งเราได้รับบทในเรื่องนี้เป็นพระเอกแล้วก็ได้โอกาสได้แต่งเพลงด้วยได้ร้องเพลงในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือโปรดิวเพลงใช่ไหม ใช่คือตอนนั้นเป็นโปรดิวเซอร์ครั้งแรก พอโปรดิวเนี่ยเราต้องไปเอาคนนี้มาทำงานที่นู่นทำงานเวลาเขาตามเงินเขาก็ตามเราไหมแล้วก็ นี่คือกองนั้นพี่ทำงานคนเดียวปะเนี่ย
เหมาหมดนี่เหรอ ถ่ายเองไหมเนี่ย เกือบแล้วแล้วไม่ใช่นะคือถ้าดูในเรื่องเนี่ยมันจะเห็นหน้าเพื่อนสนิทเราอะไรเงี้ยคือเราก็เอาเพื่อนมาเล่น เอาเพื่อนมาเล่นด้วย เล่นเป็นกีตาร์ในวงอะไรเงี้ยคือคนคุ้นเคยหมด แล้วมันไม่ชวนผม ยังยังไม่รู้จักกันผมยังไม่ตอนนั้นผมยังไม่ไปเที่ยวเท่าไหร่เลยไม่รู้จักกัน เที่ยวแบบไหน ไปเที่ยวเขาดินเนาะ อ๋อโอ้โหเที่ยวเขาดินโอ้โหแบบไม่ไปพารากอนไปอะไรอย่างงี้ก็กลับไปที่ยูปิ้นก่อนเมื่อกี้แวะแซวนิดนึง เอางี้มันทำให้เราเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นละกันพูดคุยกับใครเงี้ยเราก็ฟังคุยกันมีจังหวะมีอะไรมีการส่งกันอะไรเงี้ย แต่ว่าการเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นศิลปินเนี่ยมันทำให้เราแบบรับฟังผู้ที่เราคุยด้วยมากขึ้นเพราะเราต้องจับใจความอย่างถ้าเกิดเป็นพวกละครพวกบทอะไรเนี่ยก็แบบถ้าเราจำบทไม่ได้แต่ถ้าเรารู้ว่าเขาสื่อสารอะไรมาเราก็จะตอบกลับไปได้ถ้าเราฟัง3 สิ่งนี้ที่เราได้ทำในยูปิ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับผลตอบรับที่ดีกว่าที่คิดซึ่งมีหลายๆคนจำได้วันนี้ยังชอบเราอะไรเงี้ยเราแฮปปี้มากนะ7 ปีจนถึงทุกวันเนี้ยก็จะมีคนทักพี่ปี้แล้วฉันชอบคุณนั่นแหละพี่ปี้อะไรเงี้ยก็คือเอาเป็นว่าเริ่มมีแฟนคลับครั้งแรกก็คือจากเรื่องนี้ไหมจริงๆมีก่อนแต่ว่าฮิปปี้มันคือเป็นอะไรที่เราว่าเรียกได้ว่ามีพื้นที่อยู่ในใจผู้คนแล้วกันโอ้โหเราต้องมีแล้วนะคือเซิร์ชคำศัพท์แป๊บนึงแบบคำคมว่าอ่านหนังสือเยอะนะคือว่าด้วยหนังสือเยอะโอ้โหมีงานไหนที่พี่รู้สึกว่างานเนี้ยคือ push limit ของพี่หรือว่า up skill แบบจากที่คิดว่าตอนแรกเฮ้ยงานนี้เราทำไม่ได้หรอกแต่พอได้ลองทำแล้วได้ผมมีนะผมเป็นงานแสดงโฆษณาหนังสั้นเกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องร้องไห้ด้วยแล้วก็ต้องเล่นแบบมีอาการทางประสาทอาการภาพหลอนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็แบบว่าคงทำไม่ได้หรอกมั้งเข้าไปแคสให้มันแบบจบกลับบ้านดีกว่าแต่พอเข้าไปถึงแล้วเราแบบว่าเราก็ทำเต็มที่กับทุกงานนั้นเนาะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้แต่กลายเป็นว่าเราก็ผ่านว่ะแล้วพอไปแสดงก็กดดันอะไรทีเนี้ยแบบว่าเวลาแคสมันจะอีกแบบหนึ่งนึกออกปะแต่เวลาสิ่งที่ผู้กำกับเขาคาดหวังมันก็จะอีกเลเวลหนึ่งเราต้องกดดันตัวเองเลยก็มีการซ้อมนะจะร้องไห้ยังไงให้มันได้จะแบบ acting ให้เป็นคนโรคจิตยังไงอะไรแล้วก็ไปทำการบ้านก็ไปดูหนังเพิ่มเติมมาว่าคนอาการประสาททำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยวิธีร้องไห้สำหรับคนประเภทนี้เป็นแบบนี้นะพอไปถึงหน้างานแล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้มันก็แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็รู้สึกว่ากูก็เก่งกันนี่หว่ามันคือโฆษณาของอะไรนะกาลิน่าใช่ป่ะฟรีไฟเกมยิงปืนแต่เขาทำเป็นหนังสั้นประกอบเป็นงานออนช่วงฮาโลวีนอะไรอย่างงี้แล้วมีอีกงานนึงอันนี้อัพสกิลรู้สึกว่าปลดล็อกมากอันนี้คืองานเต้นเป็นโฆษณาเต้นเป็นโฆษณาเนสกาแฟใช่เป็นงานเต้นตัวแรกเลยที่เราแบบว่าหนูรู้สกิลเต้นที่พึดดีเพราะเราเคยเรียนเต้นด้วยกันพี่ก็รู้ของหนูเหมือนกันหนูก็พอตัวอยู่งานนั้นคือตอนไปแคสเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาต้องเต้นแต่พอเข้าไปในห้องแล้วเขาบอกว่างานนี้ต้องเต้นนะเราก็คิดว่าแบบเอามาก ลับบ้านแล้วมาไม่ได้ละเต้นไปแบบอันไหนอะไรเงี้ยพอกลายเป็นว่าไอ้คนที่เข้าไปก่อนเข้าไปพร้อมเราโอ้โหโชว์สเต็ปเลยเฮียกูกลับบ้านทันไหมวะแบบเราก็เลยแบบว่าเชื่อไม่ได้จริงว่ะแต่ถึงหน้างานแล้วเข้าไปในห้องแล้วกูก๊อปท่ามึงแล้วกันก๊อปเหรอวันนี้เหรอไม่รู้อ่ะเอาแบบเอาสุดแล้วกูก็ก๊อปท่ามาในการเต้นเหมือนไม่รู้แต่ก็จำในหัวมันแล้วก็แบบเต้นไปแม่งผ่านทีนี้พอผ่านแล้วก็แบบชิบหายแล้วจะไงดีแต่กลายเป็นว่าโอเคเดี๋ยวเขามีครูมาสอนเต้นนะในงานวันจริงแล้วก็แบบมันก็ยากอยู่ดีพอไปซ้อมมันก็ยากมากเลยแต่รู้สึกว่าต้องทำให้ได้แล้วมันก็ทำได้แล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็รู้สึกว่าเราได้ปลดล็อกหรือว่าอีกสกิลใหม่ของเราที่จะทำในการงานต่อไปคือแดนเซอร์เฮ้ยหรือเราจะร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยลองแล้วก็ตอนไปเรียนเต้นด้วยกันแหละก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่าสิ่งที่ยากสำหรับเรานะที่รู้สึกว่าไม่การเป็นสกิลใหม่ของเราคือความเชื่อเว้ยคือไม่ใช่เชื่อว่าต้องเล่นเป็นตัวละครนี้นั่นนี่นะแต่ทำในสิ่งที่จังหวะมันต้องทำไม่ได้เช่นมือมันต้องเป็นอย่างนี้รถต้องจอดแบบนี้ไอ้นี่ต้องนั้นเนี่ยท่านี้หมุนตัวขึ้นสลิงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันบางทีมันงานพวกเนี้ยคือไม่มีใครเข้าใจนะยกเว้นคนเป็นนักแสดงว่าเฮ้ยบางทีมันเป็นไปไม่ได้เว้ยมึงแต่พุ่งกับสั่งแอคชั่น
ต้องเอาให้ได้ลูกค้ารอโอ้โหสุดท้ายเราต้องทำไม่ได้ ซึ่งมันก็แปลกแล้วสุดท้ายเราก็ทำได้จริงด้วยนึกออกปะเคยเป็นไหม รู้สึกว่าเราปลดล็อกทุกวันเลย ใช่ปลดล็อกอะไรใหม่ๆขับมอไซค์จะชนตากล้องแล้วตากล้องมาเลยพี่แต่กูจะชนแล้วเลยจะชนแล้วแต่สุดท้ายก็จริงๆงานนักแสดงมันเหมือนว่าเล่นเกมไปแล้วแบบปลดล็อกสกินนี้ปลดล็อกสกินนี้ใช่เดี๋ยวคุณต้องเต้นเดี๋ยวก็ปลดล็อกสกินใหม่ตาบอดสักตาบอดเป็นนักกีฬาด้วยตาบอดด้วยอุ๊ยแต่อันเนี้ยดูน่าจะได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะเพราะว่าตอนหนูดูอ่ะก็รู้สึกว่าแบบพี่กันเก่งมาก พี่กันตาบอดจริงใช่มันตาบอดจริงเรื่องอะไรนะLast Twilight คือจริงๆดีใจมากที่เขาเลือกเราที่เล่นตาบอดเนี่ยอันนี้ไม่เคยบอกใครนะดูความลับอีกแล้วงั้นไม่ต้องบอกก็ได้เก็บไว้อยากรู้หนูอยากรู้เรารู้สึกว่าเราตื่นขึ้นเอาหลับเริ่มใหม่ละแปลกอะไรตื่นแบบหมายถึงว่าพอเราไม่ได้ใช้ตาการที่เราต้องเปิดประสาทสัมผัสหูทุกอย่างของเราเราการคนอยู่ในมันแอคทีฟขึ้นเนี่ยในตอนที่อยู่ในโหมดนี้นะเพราะเราต้องได้ยินเสียงทุกอย่างรอบตัวใกล้ๆเสียงเก้งตึ้งเนี่ยมันทำให้เรากว้างขึ้นแล้วเราตื่นขึ้นตาเราก็จะแบบนึกออกป่ะสมมติถ้าเราไม่มีตาเนาะเราฝึกฟังเก้าอี้ขอบเขตของเก้าอี้คืออะไรเราใช้การสัมผัสเราก็ใช้สิ่งเนี้ยเริ่มค่อยๆรับรู้พื้นก็เสียงนู่นนี่ระยะเท่าไหร่ความกดอากาศเป็นยังไงคือมันเหมือนพิกเซนส์เราตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่เราใช้ไม้เท้าความรู้สึกที่ยื่นไปถึงปลายไม้เท้าแล้วแตะกับพื้นขอบเขตไปโดนโต๊ะปั๊บค่อยๆไล่คือเหมือนร่างแบบปิ้งแต่มันร่างแบบปิ้งด้วยข้างในเลยมันดีพี่การดูสนุกกับงานนี้สนุกใช่ไหมเป็นยอดมนุษย์ดีล่าสุดนะครับคือตลก69 The Series ก็เล่นรับเป็นบทชายเนิร์ดโรคจิตตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้บทนี้ตอนไม่แคสไม่ได้แคสบทนี้เลยใช่แคสเป็นบทแบบว่าในเรื่องมันจะมีคนที่เป็นตำรวจกับมีคนที่เป็นเด็กในค่ายมวยของตัวฝั่งตัวโกงนั่นแหละแต่ก็รู้สึกว่าก็ดูเหมาะกับโรคจิตที่สุดกับพระจักรหนูไม่เห็นภาพพี่พุทธเป็นตำรวจใช่เพราะแบบตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าคาแรคเตอร์นี้ไม่ใช่หน้าเราก็ลองไปดูมันไม่เสียหายได้บทอีกบทหนึ่งมาแทนเขาก็ถามไปก่อนว่าสะดวกใจที่จะรับบทนี้ไหมเพราะมันจะต้องมีซีนที่แบบว่า18บวกนู่นนั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังบีฟแล้วก็รู้สึกว่าขอบเขตมันก็ไม่ได้เกินเลยที่เราจะไม่ทำก็เลยลองทำไปดูก็อยากรู้ว่าทำกันบ้านยังไงไม่ทำกันบ้านเลยเป็นตัวเองเขาไปบีฟหน้างานใช่เขาไม่ชอบแบบว่าเท่าที่เคยถามนะผมก็ถามแหละว่าผมต้องแบบทำการบ้านอะไรยังไงไปไหมถามฝั่งแคสติ้งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวผู้กำกับเขามาบีบเองเขาอาจจะชอบความสดอะไรบางอย่างก็คือพี่เขาชื่อพี่นะเป็นเอกเขาก็แบบเป็นสไตล์ที่แบบว่าเหมือนเขาชอบความเป๊ะของบทที่เขาเขียนมานะเขาไม่ชอบให้แบบอิมพอไว้เยอะมากแบบเราพยายามจะ acting ให้มันแปลกเป็นให้เป็นดูเป็นคนโรคจิตในภาพที่ในหัวที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่ต้องทำตามนี้แหละเพราะว่าบทมันแปลกอยู่แล้วไดอะล็อกที่เขาเขียนมามันแปลกอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันแปลกกว่าเดิมซีนที่ถูกตัดออกไปจริงๆมันมีซีนที่ถูกตัดไปคือซีนมันต้องช่วยตัวเองตอนแรกกังวลกับซีนนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างที่คนถ้าใครดูแล้วนั้นในเรื่องคือมันแบบมันก็ค่อนข้างอาจจะ18บวกมันแบบมันเปลือยนู่นนั่นนี่ของเราก็แบบเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเห็นก้นนะแล้วก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเชียร์ชิบหายแล้วนะครับคนดูเป็นล้านต้องเห็นตูดเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาละยังไงดีอันแรกก่อนซื้อครีมทาตูดก่อน ตูดเราจะต้องเนียนออกทีวีกับแบบว่ามันจะเห็นแบบว่าหมวยไหมนะเราก็เลยอันนี้กูเปลี่ยนคำไปแล้วนะเห็นเหมยเห็นอะไรอย่างนั้นเราก็แบบยังไงดีนะแล้วก็แบบกลับบ้านไปส่องกระจกกันเลยส่องยากก็ได้ก็อย่างนั้นจริงๆรู้ได้ไงเนี่ยก็นั่นแหละก็เรียกว่าไปเล็งก่อนสุดท้ายแล้วก็แบบว่าคอสตูมเขาแบบช่วยให้เป็นปิดได้พอดีก็แบบว่าแหมพี่คอสตูมมาช่วยไว้ไอ้เราก็สามารถมาแล้วกูสาห์เสียเงินไปเท่าไหร่โอ้ยเยอะอยู่หมดค่าตัวแต่ไม่ไรก็อย่างน้อยเราได้ตูดที่สวยใช่ไม่เห็นนะดิประเด็นในเรื่องไม่ไรเราส่องจบแล้วก็เห็นจริงว่าก็ดีนะน่าไปเล่นเหมือนกันนะเนี่ยมีคอมเมนต์หรือมีวิจารณ์อะไรที่แบบ
ไม่โอเคบ้างไหมแล้วเราอ่ะจัดการกับสิ่งนั้นยังไง มันมีแต่ว่า คือถ้าเป็นเด็กๆนะมันจะมีเยอะยิ่งตอนปล่อยเพลงช่วยตัวเองเนี่ย ก็จะโดนเลือกชื่อเพลงใช่ไหม ชื่อเพลงไม่ได้หรอกแต่ว่าเวลาไปสกูทัวร์แล้วเราเป็นเด็กวัยรุ่นไปคือมันก็โดนหมั่นไส้อ่ะบางทีก็โดนวิจารณ์นู่นนี่อะไรเงี้ยเด็กๆเราก็ถ้าอะไรที่ผิดจริงเราน้อมรับเนาะแต่บางทีก็แบบชาวเน็ตคนตีมาเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็เลยสร้างยูเซอร์ใหม่ด่า บอกว่าเราเกรียนมาว่าเกรียนกลับอะไรเงี้ยเด็กๆเป็นเด็กอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอโตมาก็จะมีเรื่อยๆเราว่ามันอยู่ที่มุมมองแหละไม่ใช่ว่าไหนคือจริงไม่จริงอ่ะมันแต่คือเราต้องฟังทั้งหมดแล้วมาเข้าใจโดยรวมนะเช่นเด็กฟรีมันจะมองอีกมุมนึงแต่พุ่งกับจะมองว่าเขาต้องการงานเนี้ยเขามองว่าตรงนี้โอเคซึ่งบางทีที่เขาชมตอนนั้นอาจจะเพราะเป็นซีนนึงที่เราเล่นได้ดีแต่ซีนนึงเราเล่นไม่ดีก็ได้มันมีหลายมองมากอะไรเงี้ยซึ่งวิจารณ์เราต้องอย่าไปเจ็บปวดกับมันหรือถ้าเจ็บปวดก็เจ็บปวดได้แต่ว่าอย่าให้มันมาทำร้ายเราออกไปให้มันเป็นแรงผลักดันมากกว่าเนาะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะไม่งั้นก็เจ็บปวดอย่างนั้นน่ะแต่ยูไม่ได้พัฒนามันอาจจะมี100คนชมแต่1คนด่าแล้วเก็บมาคิดมากนี่ก็ไม่ควรใช่แล้วถ้ามีแบบ100คนด่า1คนชมแบบนั้นก็ไม่ควรเก็บมาคิดอันนั้นควรลบคลิปนั้นจ้ะแต่ว่าการที่เราไม่โกรธมันก็ดีคือเราไม่ถือตัวเองอ่ะเพราะถ้าเราถือตัวเองว่าเราเก่งเมื่อไหร่คือยูเดเดนอ่ะมันไม่มีทางพัฒนาจากกรอบนี้แล้วด่ามันเลยมันสาแก่ใจถ้าวิจารณ์ท็อกซิกก็ไม่แน่ใจว่าท็อกซิกไหมมันเขาบอกว่าเพลงที่เราทำมันดูตลกจังอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเรายังไม่โกรธทันทีเรามาคิดก่อนว่าแบบเพลงตลกจังมันคือคำชมหรือคำด่าวะแต่จากการวิเคราะห์จากผู้พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันคือการแบบรู้สึกเป็นเนกาทีฟแล้วกันเพลงเรามันตลกเหรอวะแบบจริงไหมวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีคนคอมเมนต์นะคุณจะมาเศร้าจังคุณจะดีใจแล้วที่เขาสนใจงานคุณถึงขนาดยอมเสียเวลาคอมเมนต์งานใช่ไหมเนี่ยคิดบวกกันถ้ามันไม่มีเลยอ่ะมันก็แต่พอผ่านเลยแต่พอผ่านแบบตะกอนบางอย่างที่อะไรไม่รู้ก็รู้สึกว่าความชอบของคนมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเทสของเราก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเทสของเขาที่เขาแบบอาจจะชอบแต่แบบนี้แล้วเขามองว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องตลกก็อาจจะไม่ผิดก็เลยว่าถ้าสำหรับเราอ่ะก็ดีกำลังใจหรือใจฟูที่สุดก็ช่วงลาสบายไลฟ์ด้วยกันเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่แสดงดีอ่ะแต่เขาพูดว่าเขารู้สึกว่าบทของเรามันทำให้เขารู้สึกสว่างขึ้นรู้สึกสดใสขึ้นรู้สึกมีพลังบวกขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ยไม่มีฟีลนึงอ่ะมันไม่ใช่คำชมว่าแสดงดีหรือไม่ดีนะมันแบบแต่บทที่คุณเล่นมันช่วยกระตุ้นช่วยทำให้รู้สึกว่าpositive ขึ้นบวกใช่หนูก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งแม้แต่ตัวเราที่เรารับบทเนี้ยบางทีเรายังต้องรีมายว่าเฮ้ยเราเคยเป็นคนนั้นได้อะทำไมเราไม่เป็นคนนี้ในชีวิตเราอ่ะคนที่แบบมีพลัง positive มี energy แล้วก็แบบมองโลกในแง่ดีสนุกสนาน enjoy life อะไรเงี้ยคือสิ่งที่อาจารย์อ้นเป็นบางทีมันแบบก็การช่วย support เราเหมือนกันซึ่งคำชมนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เรารู้สึกว่าจริงๆเราน่าจะเป็นคนแบบนี้ได้เนาะเพราะว่าพอเราเป็นคนแบบนี้คนรอบข้างเราก็ได้รับพลังแบบนี้ด้วยสำหรับหนูตัวละครอาจารย์อ้นเนี่ยคือตัวละครที่หนูชอบที่สุดในบรรดาที่พี่กันเล่นมาเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าพลังงานในตัวอาจารย์อ้นที่พี่กันแสดงมันแรงมากหมายถึงว่า positive energy การที่อาจารย์อ้นตาบอดมันไม่ได้รู้สึกว่าการตาบอดมันเป็นปัญหาชีวิตเลยซึ่งเหนื่อยมากเลยตอนปรับแรกๆนั้นเหนื่อยมากเพราะเราไม่ได้เป็นคน energy เยอะขนาดนั้นหนูไปเราแบบชิวๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็นั่นแหละแสดงมันต้องทำไม่ได้แต่พอทำได้ก็ก็เจออะไรใหม่ๆก็มีคอมเมนต์ดีๆอย่างเช่นแบบว่าเสียงพี่เหมือนนมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเลยค่ะอุ้ยน่ากินจังเลยครับละมุนแล้วเราแบบอุ้ยเสียงมันอร่อยขนาดนั้นเลยเยอะนะมันจริงๆมันอ่านแล้วมันรู้สึกดีหมดแหละเวลาใครมาชมเราก็อยากทำงานแล้วก็อยากให้คนชมเนาะแบบมันก็รู้สึกดีอย่างยิ่งถ้าแบบเพลงไหนมันช่วยปลอบประโลมอะไรเขาได้อย่างเงี้ยเราก็ยิ่งรู้สึกดีว่าเพลงเรามันมีประโยชน์ไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึก enjoy กับการฟังเพลงเฉยๆนะแต่เขาได้อะไรจากเนื้อหาในกันเนื้อเพลงของเราด้วยมันฮิวใจเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบนี่มันคือพลัง positive ที่เราได้รับกลับมาด้วยเนาะพี่มีท้อบ้างไหมเวลาที่เฮ้ยเราไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกถ้าพูดตรงๆก็ต้องมีความท้ออยู่แล้วเพราะว่ามันก็ต้องมีความคาดหวังก่อนว่าคนจะ
ชอบในสิ่งที่เราทำพอเกิดความคาดหวังมันก็ต้องพอผลลัพธ์มันออกมาไม่ได้ตามที่คาดหวังมันก็ต้องรู้สึกท้อเป็นธรรมดาแต่ว่าเราจะจัดการยังไงอย่างตัวเราอย่างเงี้ยเราก็จัดการด้วยการแบบว่าไม่คาดหวังมากจนเกินไปแบบไม่คาดหวังมากแค่รู้สึกว่าเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองดีกว่าว่าเราอยากทำอะไรเราจะสื่อสิ่งนี้เพื่ออะไรโฟกัสตัวเราเองกับหลักบ้านเราให้ดีก่อนดีกว่าแล้วภายภาคหน้ามันก็ค่อยมาหาวิธีอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ใช่ก็ปล่อยมันก็ช่วงที่รู้สึกว่าพอมันท้อใช่ไหมท้อแล้วมันจะมีจังหวะที่แบบว่าหรือเราควรพอแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยเราว่าจริงๆทุกคนน่าจะมีเฟสนั้นในการทำผลงานทุกอย่างนะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามมันก็ต้องมีช่วงที่เหนื่อยเหมือนกันเมื่อไหร่จังหวะชีวิตจะเป็นของเราอะไรอย่างนี้เราต้องสักทีก็ใช่แล้วจริงๆมันคือแค่การแบบว่าเราต้องหาเวลาไปพักเว้ยทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเป็นการพักของตัวเองให้มันได้พักบ้างสักระยะหนึ่งแต่อย่าพักนานเกินเดี๋ยวคนจำไม่ได้ แล้วค่อยกลับมาทำแล้วก็หาวิธีแก้ไปเรื่อยๆด้วยว่าเราต้องทำสิ่งนี้ดิแล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำเลยส่วนตัวของเรานะวิธีใหม่ที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นก็คือลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำดูแต่ไม่ถึงกับว่าฝืนตัวเองนะแบบอย่างเช่นฟังดนตรีอย่างเงี้ยเราก็ลองทำแนวเพลงที่เราคิดว่าทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ยไม่ใช่ตัวตนเราอะไรอย่างนี้แต่เราแค่คิดอย่างเดียวไงเราไม่เคยลงมือทำแต่พอเราทำแล้วเราก็เราชอบมันจริงๆไหมเราแบบว่าสนุกกับมันตอนทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่าทำไปแล้วไม่ชอบไม่สนุกก็เปลี่ยนลองไปทำแนวนี้ดีไปทำหมอลำดูไปทำลูกทุ่งยังไม่เคยเหมือนกัน อันนั้นยาก ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำแต่ยากความท้อในการทำงานเนี่ยมันก็มีนะมีหลายๆรอบของชีวิตเนาะมันไม่ใช่แค่แพชชั่นในการทำงานแหละมันคือแพชชั่นของการใช้ชีวิตว่าสิ่งที่เราอยากจะทำให้เราอยู่ต่อบนโลกใบนี้คืออะไรงานเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนแต่ชีวิตคุณไม่ได้มีแค่งานคุณมีเพื่อนมีครอบครัวคือมันมีหลายสิ่งมีสิ่งที่คุณอยากทำในงานอดิเรกซึ่งถ้าคุณยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะมันจะเทกันเป็นโดมิโนอ่ะนึกออกป่ะพอสิ่งนี้ไม่ดีไอ้นี่ก็ลามไปนู่นนี่ทุกเรื่องอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าถ้าเราจัดการบาลานซ์ของชีวิตให้มันกลมได้ตรงเนี้ยมันจะช่วยทุกอย่างได้อย่างเงี้ยแต่บางคนวิ่งตามหาการงานเช่นเราก็มีโมเมนต์ของการแบบบ้างานทำงานก็ลืมละเลยหลายสิ่งมันก็สมมติเรามุ่งเน้นแต่สิ่งนี้แล้วพอมันไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะแม่งมันเฮิร์ตใช่ไหมการเอาคุณค่าของตัวเองไปให้คนอื่นตัดสินมันก็แย่แต่ถามว่ามันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่เราเชื่อมกับสังคมอยู่เราก็อยากได้รับการยอมรับแต่ถ้าเรายึดถือกับมันมากเกินไปมันก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่แบบเช่นฉันต้องลงรูปยังไงฉันต้องลงคลิปยังไงให้ได้กดไลค์เท่านี้หรือฉันทำแบบนี้แล้วมันดีแต่พอทำแบบสูตรเดิมไม่ได้ผลทำไมวะเครียดอีกสุดท้ายมันถ้ากลับย้อนกลับไปได้ว่าเราเป็นตัวเองในแบบที่เราแฮปปี้กับตัวเองที่สุดเหมือน the best version ด้วยนะไม่ใช่ขี้เกียจขี้เกียจแยกกันคือฉันจะเป็นอย่างนี้แหละฉันไม่สนใจหรอกคนอื่นคิดยังไงแต่พอคนอื่นพูดอย่างนี้มาแต่ถ้าเราเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดที่เราชอบตัวเองที่สุดอ่ะคนอื่นจะพูดยังไงอ่ะมันก็อีกเรื่องนึงหรอกแต่ฉันชอบตัวเองแบบนี้ภายนอกมันก็จะเป็นอะไรที่แค่สะท้อนกันไปมาไม่ใช่มาอินฟลูเอนซ์เราขนาดจนเราลืมตัวเองมันเหมือนกับการมีวงกลมของตัวเองที่มั่นคงแต่ก็เปิดรับวงกลมที่ใหญ่กว่าแล้วมันแลกเปลี่ยนกันได้อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะทำอยู่นั้นคือถ้าย้อนกลับไปตอนที่หยุดทำงานครั้งแรกอ่ะคือตอนเด็กๆเราเป็นเด็กโง่เนาะไม่คิดอะไรมากฝันแค่ว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่ได้ร้องเพลงได้แต่งเพลงของตัวเองเป็นพระเอกคือฝันแค่นี้เราชอบเด็กๆชอบมิวสิคัลชอบหนังมิวสิคัลชอบหนังเพลงฝันอยู่แค่นี้พอวันนึงมันเกิดขึ้นมันได้ทำเลยฟูลฟิลมากนะแต่ what's next เข้าใจมันจากที่เราเคยมีโกตลอดมันฝึกหายไปเลยเคว้งคว้างสุดๆแล้วกูจะเป็นอะไรต่อกูจะเป็นนักแสดงแบบไหนกูจะเป็นพระเอกเหรอแต่กูเป็นพระเอกได้เหรอวะเราไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นได้แบบนั้นเราไม่เคยมีความคิดนี้ในหัวนึกออกปะมันก็เลยเคว้งแล้วบวกด้วยชีวิตตอนนั้นที่มีปัญหาบางอย่างอะไรของตัวเองมันทำให้เรา question กับเรื่องชีวิตทั้งหมดเราก็เลยหยุดทำงานเพราะเราก็อยากหาเวลาให้ตัวเองที่ไปจัดการตัวเองก่อนว่าชีวิตเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็คือมันต้องช่างแม่งแต่ในขณะที่ช่างแม่งก็คือเราก็ต้องรักตัวเองก็คือมันย้อนกลับไปว่า be the best version of you มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกแต่สิ่งที่เรารักตัวเองเราส่องกระจกทุกวันแล้วเราฉันรักตัวเองฉันแฮปปี้กับตัวเองเวอร์ชันนี้แล้วฉันก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด
แต่ถ้าฉันไม่ดีที่สุดก็ไม่เป็นไรฉันก็ให้อภัยตัวเองนะรักตัวเองในแบบที่อาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้นี่สิ่งที่ทำให้เรากลับมาได้ แล้วก็เราพยายามทำให้เกิดสิ่งนี้กับตัวเองแล้วค่อยๆขยายไปคนรอบตัว ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าอยู่ยังทำไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีความรักในงานความรักในตัวเองความรักในคนรอบข้างอ่ะอยู่จะไปถึง สาธุเป็นรับพรจากญาติผู้ใหญ่เหมือนกันนะ ครับพูดดีที่ มาฝากผลงานกันดีกว่าค่ะ ของพี่ๆทั้งสองไปชุมใครได้ฝากก่อน ผมฝากก่อนครับ เพราะงานกูน้อยไม่ใช่อะไรก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ ในชื่อของ Pluto Boys นะครับ ก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Spotify Juice YouTube จอสอ100 X Twitter TikTok มาหมดอะแล้วก็งานแสดงก็อาจจะมีใน Netflix ตลก69หรืองานโฆษณาก็ติดตามได้ทางเพจ Thaicast ครับผม ตอนนี้ก็มีผลงานซีรีส์เนาะเพิ่งปล่อยไปก็ Ready Set Love ครับทาง Netflix ก็อยากให้ไปช่วยกันดูนะครับผมแล้วก็มี Last Twilight ที่GMTV เพิ่งได้ออนไปก็ฝากไปดูย้อนหลังได้ครับแล้วก็มีผลงานเพลงดังนะครับผมฝากติดตามด้วยครับฝากร้านกาแฟอะไรครับวงเวียน อยู่แถวไหนฮะ วงเวียน22 วง ค เวี รั ย บ นที่สอง ใช่ ขายกาแฟอย่างเดียวเลยเหรอ ขายกาแฟครับผม อ๋อ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร ชาเขียวก็มี อ่า งั้นเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ